อันนี้เจอยุงยักษ์ขนาดประมาณ1 เซนติเมตรกว่าที่สายไหมครับหมู่บ้านสายชลดาสายไหมนี่เทียบกับขนาดยุงธรรมดาก็จะโตกว่าหลายเท่าอันนี้โดนตีมันก็เลยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับว่าเป็นยุงพันธุ์ไหนยก